ซันมูนเลคค่ะแล้วซันมูนเลคใช่ไหมใช่มันคือชื่ออำเภอเป็นชื่อเดินสถานที่อ๋อชื่อสถานที่เหมือนเป็นเมืองท่องเที่ยวคนเยอะนะAlso, this one is the Sun Moon Lake map, and here we are now. If you want to traveling around the Sun Moon Lake, you can choose to take the boat or you can choose to rent a bike. And which one you?ไปครับตอนนี้ขึ้นบนกระเช้าเสียค่าเข้าเท่าไหร่นะตะตัน
300ต่อคนคนละ300 บาทมันจะมีแบบใสกับแบบไม่ใสผมเอาแบบใสอันนี้คือไม่ใสส่วนแบบใสจะเป็นคริสตัลตื่นเต้นไหมไม่ค่ะแต่คอยดูคนไม่ตื่นเต้นนะขยับเยอะสิฝนตกเก่งครับมีคนเก่งคือไม่ไงมั่งพี่สูงไหม สูง ก็สูงพอรับได้ ไม่อยากไปมอง เราว่ามองข้างหน้านี่เลยหน้าใช่ข้างกลัวกว่าเนาะข้างล่างยังดูไม่ค่อยเท่าไหร่มองข้างหน้าน่ากลัวกว่าม องข้างหน้ากว่าเยอะอีก นี่ เจ๊กไม่วิ่งเหรอ ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยว อันนี้คือแบบจะวิ่งแบบสนุกไงแล้วก็แบบจะใส่เพลงใส่นะ ไม่วิ่งใช่ไหม โอเค1 2 3他也没有办法说是。立功，一路公路这样子。